บ่อยเขาไม่ต้องทะเลาะโหซาวนะสอบได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะสมแล้วแหละที่เป็นประธานนักเรียนของชั้นปีเดี๋ยวนี้ฉันขอเรียนพิเศษกับนายด้วยคนสิไอหมอนี่มีดีเลยวะหน้าตาก็งั้นการเรียนก็ท็อปชั้นเฮ้ยมันไส้วะโอเคเจอกันในโรงเรียนนะเก่งนักมึงเก่งนักอ๋อนายเป็นแฟนกับฉันเถอะเฮ้ยนายบ้าปะเนี่ยนี่เราเป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่นะจะเป็นแฟนกันได้ไงนายก็เป็นผู้ชายฉันก็เป็นผู้ชายพบกันแล้วมันผิดตรงไหนบ้าปะเนี่ยนายคงไม่รู้สินะว่าฉันคือทายาทระดับหนึ่งของตระกูลเศรษฐีและฉันก็รวยมากด้วยนี่นายพูดบ้าอะไรของนายไม่รู้ทำไมรู้สึกรักครั้งที่เรานั้นแรกเจอช่วงเวลานาฬิกาเวลาไม่หมุนเดินจดจำทุกวินาทีที่พบเธอเจ้านายแกจะมาแล้ว แกอย่าออกไปเลยนะ เดี๋ยวนายเป็นฝนแล้วนายจะไม่สบายเอานะจระกี้จระกี้อยู่ไหนจระกี้จระกี้อยู่ไหนขโมยจระกี้มาได้ยังไงไอ้หัวขโมยเราไม่ได้ขโมยนะเราก็รอนายอยู่นี่ไงเอ้ยเจ็บฉันขอถามอะไรนายหน่อยดิตอนเด็กๆนายได้ช่วยหมาอะไรไว้ปะหมาแล้วนายชอบเลี้ยงหรือชอบกินอ่ะอ๋อคุณลุงสาครับอ๋อขอโทษนะครับ ที่คุณลุงสามาวันแรกก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย เป็นอะไรไหมครับผมไม่เป็นไรครับช่างมันเถอะผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากด้วยรอไปเถอะครับเชิญครับคุณลุงสาเดี๋ยวฉันกลับมาคำตอบนะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณลุงสาก็เข้ามาเรียนได้เลย นี่ป้ายชื่อโรงเรียนครับแล้วเรื่องของซาวที่เขาล่วงเกินคุณองศานะครับยังไงคุณองศาอย่าเอาเรื่องเขาเลยนะครับคิดซะว่าพอขอชื่อสาวเขายังไม่ได้ทำอะไรผมหรอกครับแล้วผลการเรียนเขาดีเหรอครับใช่ครับซาวเขาผลการเรียนดีแล้วเขาเป็นเด็กดีมากอนาคตไกลเลยเพราะฉะนั้นผอ.ก็เลยอยากจะขอนะครับว่าอย่าถือสากับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปเลยนะครับ
ผมไม่ถือสาหรอกครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงด้วยนะครับ แล้วผมกลับได้แล้วใช่ไหมครับ ได้นะครับ เชิญครับ นายน้อยจะกลับเลยไหมครับ ผมว่าจะเดินดูแถวนี้แป๊บนึงอ่ะ คุณไม่ต้องตามมาหรอก เรามาทำความรู้จักใหม่กันเถอะสวัสดี ชาวองศา เป็นนักเรียนเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่อ่ะ ส่วนนายอ๋อชื่อสาว ได้ข่าวว่าเป็นประธานนักเรียนด้วยนี่ แล้วก็สอบได้อันดับ1ของฉัน ต่อไปเนี้ย ฉันจะจีบนาย และนายรู้ไว้ด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งตำแหน่งประธานและตัวนายอะเป็นของฉันละ เอาไงเนี่ยเรา โคตรเหนื่อยเลยเตะบอล โอ้เหนื่อยแล้วก็เห็นมึงวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ไม่ไปเตะด้วยกัน แต่ซาวนั่นมันคนที่มีเรื่องแบบเธอเมื่อเช้าไม่ใช่เหรอ ไหนวะ น่ะต้นไม้ เฮ้ย นายคนนั้นน่ะ อย่าไปยืนฉี่ใต้ต้นไม้นะ แล้วใครไปยืนฉี่ใต้ต้นไม้ ดูดิ นายน้อยครับ คุณพิวัตรโทรมาขอให้คุณรีบกลับไปประชุมกับบริษัทครับ มากันครบแล้วใช่ไหมอ่ะ เชิญนั่ง นี่อัคคีเป็นลูกชายของเพื่อนเก่าฉันเพิ่งกลับมาจากยุโรป ฉันอยากให้เขาเข้ามาทำงานที่บริษัท จะได้มาเรียนรู้อะไรกับทุกๆคน องศา ยังไงลุงฝากดูแลอัคคีด้วยนะ เอาละ มาเริ่มวาระการประชุมในวันนี้กันได้ละทำไมแกเพิ่งจะกลับมา ฉันบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าให้กลับบ้านทันทีหลังประชุมเสร็จอะ พอดีมีเรื่องนิดหน่อยครับ ก็เลยมาช้า ช่างเถอะ ว่าแต่ไอเด็กชื่ออาคีนั่นอะมันเกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ วันนี้ก็ไปเจอเขาครั้งแรก แต่ฉันสงสัยว่าไอเด็กนั่นอะมันอาจเป็นลูกนอกสมรสของลุงแก เพราะสมัยก่อนอะลุงแกเคยมีเมียน้อยที่ฐานะต่ำต้อย แต่คุณย่าไม่ยอมแต่งเธอเข้าบ้านนางผู้หญิงนั่นอะมันก็เลยออกไปพร้อมกับลูกในท้อง ฉันคำนวณอายุดูแล้วอะน่าจะเป็นอาคีไม่ผิดแน่ ฉันอยากให้แกจับตาดูมันไว้ให้ดี เพราะมันอะอาจจะเป็นศัตรูตัวร้ายสำหรับแกเลย แล้วทำไมครับ ถ้าเขาเป็นลูกของคุณลุงจริง เขาควรได้รับมรดกไม่ใช่เหรอครับ แกพูดอะไรโง่ๆอ่ะ ไอ้ลูกนอกสมรสอย่างมันเนี่ยนะ จะเหมาะสมกับทรัพย์สินตระกูลแท้ตั้งของเรา แกตั้งหาก
ที่เป็นผู้สืบทอดกิจการของลุงแก ห้ามยกทรัพย์สินให้ใครเด็ดขาด และแกต้องคิดหาวิธีแย่งชิงมันมาให้ได้ เข้าใจไหม องศาลูก พ่ออ่ะเขาก็แค่กลัว ว่าสมบัติครึ่งหนึ่งที่ควรจะเป็นของลูกอ่ะ มันจะตกไปเป็นของคนอื่น แม่ว่าแม่คิดออกวิธีนึงแล้วนะ แกหาเมียสักคนสิ แล้วพอแกมีลูกด้วยกันนะ แกก็ยกลูกน่ะให้กับคุณลุงเขาไป ลุงอ่ะเขาให้ความสำคัญกับลูกของแก แล้วสุดท้ายอ่ะเขาก็ต้องยกสมบัติให้กับลูกแก แล้วสมบัติอ่ะมันก็ต้องตกมาเป็นของเราอะลูก ยี่หว่าไง ลูกคุณหญิงอภิรดีอะแกลองคบกับเขาก่อนไหม พวกผู้หญิงนี่ วันๆก็เอาแต่คิดแต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่สิ่งสำคัญตอนเนี้ยคือแกต้องคิดหาวิธีกำจัดไอเด็กนั่นออกไปก่อน ก่อนที่มันอ่ะ จะมาฮุบสมบัติของเรา จนไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีทาง แล้วอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ที่พ่อกับแม่ส่งผมไปหาคุณลุงอะเพราะอะไร เงินใช่ไหมล่ะ เลิกหาผลประโยชน์จากผมได้แล้ว นี่แกพูดเรื่องอะไรอ่ะ ส่งไปหาลุงอะไร หาประโยชน์อะไร แกนี่ไม่รู้กตัญญูจริงๆเลยนะ พออย่าทะเลาะกัน องศาลูกที่พ่ออ่ะเขาทำทั้งหมด ก็ทำเพื่อครอบครัวของเราทั้งนั้นนะ เพื่อครอบครัว ผมว่าที่พ่อกับแม่ทำอะก็เพื่อตัวเองทั้งนั้นแหละครับ อย่าอ้างชื่อผมเลย สวัสดีครับคุณลุง วันนี้ไม่ไปไหนเหรอครับ พอดีลุงอยากรีแลกซ์หน่อยอ๋อนี่อาคีเป็นพี่ชายของแก พี่ชาย อาคีอ่ะเขาเป็นลูกของเพื่อนลุง น่าจะโตกว่าแกนิดหน่อย แกเปรียบกับพี่ชายได้ อายุก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกัน ครับ เข้าใจแล้ว องศา นายต้องเรียนหนังสือ ต้องเรียนรู้การบริหารบริษัท ไม่เหนื่อยหน่อยเหรอระวังจะแก่ก่อนวัยนะ พ่อครับ ผมว่าก็ทำงานหนักไปนะครับ แล้วคนวัยรุ่นอย่างเรามันต้องเรียนรู้เรื่องอะไรอ่ะอาคีดูนายก็อายุไม่ต่างกับฉันเท่าไหร่หรอกทำไมไม่ไปเรียนที่เดียวกันอ่ะหรือพวกเด็กนอกเขาไม่สนใจเรื่องนี้หรอ เด็กวัยรุ่นอย่างพวกเธอเนี่ย ต่อปากต่อคำกันดีจริงๆเลย เอาละอาคีฉันมีเรื่องจะคุยกับองศาหน่อย แกออกไปร้องนอกไปองศาลุงรู้ว่าแกสงสัยในตัวอาคีไอเด็กนั่น มันไม่ใช่ลูกลุงจริงๆอย่างที่คนอื่นเขาคิดหรอก ลุงมีบางเรื่อง ที่ต้องใช้งานเด็กคนนั้นนะครับ ได้ครับ ขอโทษที่ทำให้รอนานนะครับ อ้าว กลับมาแล้วเหรอไอ้ลูกชาย พ่อกำลังจะทำความสะอาดร้านพอดีเลยไปช่วยพ่อหน่อยสิลูก ได้ครับพ่อ สบายมาก ดีนะครับ ซาวนี่ดูไปดูมาเขาว่าใครอ้างของเขาเหมือนกันเนาะ
นั่นสิ แต่ผมว่าซาวอ่ะ มันหลอกเกินไปนิดนึงอ่ะ ถ้ามันได้ขี้เหร่กว่านี้ก็คงจะดีเนาะ ได้พ่อมันมาน่ะ แม่ยังไม่พออีกเหรอ ช่วงเนี้ยร้านเราอะแย่มากๆเลยไหนจะต้องจ่ายค่าเทอมให้ลูกเราทั้งสองอีกเดี๋ยวแม่ว่าแม่จะเอาสร้อยแม่ไปขายดีกว่า ไม่ได้นะครับแม่ ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะลาออกจากโรงเรียน แล้วก็ให้ไอ้เซฟมันอะได้เรียนหนังสือต่อ ไม่ได้นะ พี่ชายผลการเรียนดีกว่า ผมเนี่ยแหละที่ควรลาออก พูดบ้าอะไรไร้สาระ นี่ฉันเป็นพี่ชายแกนะ เดี๋ยวผมลาออกเองครับ ถึงแม้ว่าพ่อจะไม่มีเงิน แต่มันใช่เหรอ ที่พวกแกจะลาออกอ่ะทำไมไม่มาช่วยกันคิดวิธีหาเงินอ่ะ มีกันนักกี่คนฮะ จริงๆเลย ฉันไม่น่ามีลูกโง่ๆแบบพวกแกเลยเนี่ย พี่สาว นอนไม่หลับหรอ ดิวันนี้ฉันเจอไอ้โรคจิตมา ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห เซฟ ฉันถามอะไรแกหน่อยดิ ผู้ชายกับผู้ชาย มันคลอดลูกด้วยกันได้เหรอวะ โหพี่คิดมากไปปะไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องมีลูกหรอกพี่จำไม่ได้เหรอ ตอนก่อนสอบเข้าอ่ะ แค่พวกเรามีแฟนอ่ะหรือมีความรักอ่ะพ่อก็แทบจะตีพวกเราขาหักแล้ว ว่ะ พูดอีกก็ถูกอีกอะนอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปคิดวิธีหาเงิน เหนื่อยแน่ ฝันดีนะพี่สาว ฝันดีนะไอ้น้องรัก พี่ครับขอโทษนะครับขอบคุณครับพี่ครับขอโทษนะครับพี่ครับขอบคุณครับเฮ้ยถ้าเรียนเก่งเหมือนพี่ซาวก็คงจะดีสินะ เฮ้ย การสอบปลายภาคใกล้มาถึงแล้วอ่ะ หวังว่าแกคงรู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไร รู้ใช่ไหมครับคนเก่ง ถ้าไม่รู้อ่ะ ฉันจะบอกให้ นายอ่ะ ต้องเก็บเงินค่าติวให้น้อยลง เข้าใจไหม ใช่ที่ไหนเล่ามึงบ้าไปแล้วไงเทมเป้ กูหมายถึงจะให้มันอ่ะช่วยโกงข้อสอบพวกเราไง จะให้ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกวะช่วยฉันสอนให้นายซะยังจะดีกว่า เดี๋ยว ฉันติวให้พวกแกทุกวิชาเลยก็ได้ ไอ้นี่วอนหาเรื่องซะแล้ว อยากเจ็บตัวเหรอ เอาไง เมื่อกี้ว่าไงนะ ฮะ คุณองศาก็อยู่ที่นี่ด้วยครับ ได้ข่าวว่าผลการเรียนนายดีมากเลย แถมยังได้เป็นประธานนักเรียนมาตลอดด้วยนี่
ใช่ ทำไมเหรอครับ ไม่ทราบว่าคุณนายน้อยองศาเนี่ย ก็อยากให้กระผมช่วยติวให้ด้วยเหรอครับ ใครอยากให้นายช่วยสอนไม่ทราบ ใช่ใครอยากให้แกช่วยสอนไม่ทราบ ใส่หัวไป ไม่ได้ยินเหรอ คุณองศาบอกให้แกใส่หัวไป ไปถึงพวกแกใส่หัวไป ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้นะครับ นี่ ฟังนะ ต่อไปเนี้ยทั้งตำแหน่งประธาน แล้วก็ตัวนายอ่ะ จะต้องเป็นของฉัน นายไม่ต้องกลืนน้ำลายก็ได้มั้ง แล้วก็จำไว้ด้วยนะ ว่าทั้งตำแหน่งประธานแล้วก็ผมอ่ะ ก็ไม่ใช่ของคุณ หลบไป โอ้ยกูได้ดีอีกแล้วพ่อกูตีตายแน่ๆรอบนี้ แม่งเป็นเพราะไอ้นั่นคนเดียวเลยไอ้สาว ไม่ยอมให้พวกเราข้อสอบ คนอะไร จนแล้วแม่ยังไม่เจียมอีกกูว่านะ ตั้ง2 เต่ามันหน่อยซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียพวกมาดูดิ มาดูเฮียกูเห็นอะไร นายน้อยของพวกเราได้ลำดับที่2ว่ะจริงด้วยว่ะ เก่งเหมือนกันนะเนี่ย แต่แพ้แค่ไอ้ซาวคนเดียว เฮ้ยผมคิดอะไรออกแล้วผมว่านะ ถ้าเราทำให้องศาเขียนไอ้สาวได้แล้วก็ รอบเนี้ยไอ้องศาจัดการไอ้สาวได้แทนพวกเราอย่างเป็นแน่นอน จริงถูกต้อง หวังได้จะเต็มปัญหาแล้วไอ้สาวมึงเลยเก่งนักเหรอ จนแล้วยังไม่เจียมอีก เดี๋ยวมึงเจอกูโดนแน่ เก่งนักของมึงนะ ไอ้จนเอ้ยขี้ข้อ จะเต็มปัญหาแล้วสาวใครจับวะ yes ได้ที่ 1แล้วอ่ะ น่ารักจังวะ กูสงสารเหมือนพวกเราเลยครับ โอ้โหขอโทษเลิกตีพวกผมได้แล้วอะนะ เดี๋ยวคุณสงสารชอบไอ้สาวใช่ไหมใช่แต่ไอ้สาวมันแย่มากเลยนะ ที่มองคุณสงสารเป็นอากาศธาตุแบบนั้นอะเดี๋ยวผมจัดการให้ ไปเว้ย ผมพูดเล่น ผมหมายถึงว่า เดี๋ยวผมจีบไม่ดิ เดี๋ยวผมช่วยคุณจีบไอ้สาวให้ เอาไหมพวกผมเลยนะสุดหล่อนะครับสุดหล่อนะ สุดหล่อที่สุดในโลกแล้วคนเดียว งั้นพูดมาดิ ให้ทำไง พูดถึงเรื่องความรักน่ะ ผมเนี่ยมืออาชีพเลยนะ ความอ่อนโยน ความโรแมนติก แถมบวกกับเงินของคุณ นั่นแหละคือที่มาของเสน่ห์ของคุณ เอ้า องศานายก็มีด้วยเหรอ มีด้วยหมายถึงอะไร ผมขอโทษครับที่ประมาท ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ชอบดอกไม้อะแต่กับหมอนั่นอาจเป็นข้อยกเว้น ถ้าเราให้สิ่งที่เขาไม่ต้องการ มันก็ไม่มีความหมาย ผมว่างั้น ก็ให้สิ่งที่เขาอยากได้ แล้วอะไรกันล่ะที่สาวมันอยากจะได้
จักรยาน ใช่ซาวมันต้องอยากได้จักรยานแน่ๆเลยครับ จริงด้วยครับคุณองศาซื้อจักรยานคันใหม่ให้เขาเลยเป็นไง ใช่ไหมพวกเรา ใช่ใช่ผมว่าซาต้องดีใจมากๆแน่ๆเลยครับ ซื้อเลยครับ ซื้อ เฮ้ย เป็นอะไรไหมเนี่ยเราขอโทษ จักรยานเป็นอะไรมากไหม ไม่รู้ นายเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ได้ข่าวว่าจักรยานพังเหรอ ฮัลโหลคุณซาว คุณคือผู้ที่ได้รับรางวัลจากการจับสลากของซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรา และนี่คือรางวัลของคุณคันนี้เหรอครับ เฮ้ย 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 พี่ขอบคุณครับโอ้พี่ใจเย็นก่อนนี่คุณองศาเรื่องนี้โทษพวกเราไม่ได้นะใครมันจะไม่รู้ว่าไอ้หมอนั่นมันโชคดีขนาดนั้นนะ มันก็แค่ฟุตเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าแผนการของเราก็ยังดีอยู่นะครับ ใช่ใช่ ปล่อย แต่จะว่าไปแล้วอะเวลาที่นายน้อยอยู่กับหมอนั่นน่ะมันก็ไม่เร็วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลูกบาสนั้นกระแทกได้แม่นมาก ทิพย์ พี่อย่าตีพวกเราเลยนะครับพี่ไม่เอาผมมีอีกแผนหนึ่งครั้งเนี้ยรับรองได้ผลชัวร์จะจีบใครสักคนเนี่ยมันมีเคล็ดไม่ลับอยู่อย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเราต้องเป็นฮีโร่เฮ้ย อะไรเอามา อะไร เฮ้ยพี่ปล่อยผมเขาจับผมมา บอกมา ใครจ้างแกมาไม่วะ ฉันว่าฉันคงบ้าไปแล้วแหละ ที่เชื่อแผนโง่ๆของพวกนายแต่แรกอะแม่งไม่ได้ผลสักอย่าง โอ้คุณองศาใครมันจะไม่รู้ว่าไอ้หมอนั่นมันต่อสู้เก่งขนาดนั้นนะ จริงครับ คุณองศาปล่อยพวกเราไปเถอะนะครับ พวกเราก็เหนื่อยแล้ว ใช่ครับคุณองศา พวกเราก็พยายามที่สุดแล้ว เจ็บ ช่างแม่งเถอะมันก็พอก่อนเรื่องเนี้ยแล้วต่อไปพวกนายก็ไปเก็บกวาด อย่าให้ซาวมันรู้ว่าฉันเป็นคนทำ ได้ครับ แต่ถ้าซาวรู้ ครั้งต่อไปนายโดนกว่านี้แน่ป้าทิพย์ ชีวิตพวกเราไม่น่าเศร้าเหลือเกิน แต่ว่าทำไมตอนไอ้นายน้อยอยู่กับไอ้ซาวมันก็เฉยๆนะเว้ยแต่พออยู่พวกเราอ่ะทำไมมันกล้าจังวะ คงเพราะว่า
พวกเราเองเป็นคนไม่ดีด้วยนะครับ ก็เลยต้องมารับกรรมแบบนี้ หูปากต่อยใช่ไหมมึงจะโดนต่อยพ่อมึงนะเข้าใจไหม ครับ ตามฉันออกไปข้างนอกหน่อย ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย ฉันรู้นะว่านายชอบฉันอะแต่ฉันไม่ได้ชอบผู้ชายหรอกขอโทษด้วย แล้วใครชอบนายกัน บ้าเปล่า นี่คุณองศาถ้ารักชีวิตไปกับผมเถอะนะครับ อาคี นี่มันอะไรกันอะ หยุดนะ ปล่อยองศาเดี๋ยวนี้ นี่เอ็นนี่เหรอ